นี่ก็เขาป้าอีกค่ะพี่น้องแก่สองดอกแฝดหรือแฝดสามหรือเปล่านี่สองดอกแก่พี่น้องแก่เห็นบอกค่ะงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะอุ้ยดอกงามๆเลยพี่น้องนี่จ้าตุนุแข็งๆเลยจ้าปะจ้าย่างต้อค่ะพี่น้องย่างต้อจ้าสองดอกแรกแหกมันจ้าจ้าเดินต่อเดินต่อพ่ออีกแล้วจ้าดอกที่สามแหกมันมือนี่จ้าเห็นบ่จ้าพี่น้องแขดแกนแท้คือแข็งแท้จ้าอ่ะตัดเอามันอยู่ในอันนี้อ๋อนี่ค่ะพี่น้องเป็นเห็ดเพิงขมหรือเห็ดเพิงอันเห็ดเพิงเข่าบอกค่ะพี่น้องปะจ้าย่างต่อค่ะสามดอกแหกหมานจ้าเดินต่อเดินต่อค่ะพี่น้องเจออีกแล้วจ้าพี่น้องดอกน้อยๆนี่นุ่มๆเลยจ้าโอ้ยนี่จ้าแก่พี่น้องดอกตะเปาะงามๆเลยค่ะนุ่มๆเจอแต่นุ่มๆจ้าวันนี้ปัจจาพี่น้องย่างต่อค่ะไปต่อไปต่อจ้าพออีกแล้วจ้าพี่น้องเห็นบ่จ้าพ่ออีกแล้วจ้าจ้าดอกงามๆเลยจ้าย่างต่อย่างต่อจ้าพี่น้องWatch your head, guys. This is spiky. Spiky, pass it down. Oh, this is spiky. Watch your head. Pass it down. Okay. Oh my. Ow. See? Oh no. Oh no. Hi.ขบวนมาจ้าพี่น้องขบวนมาเป็นเจ้าๆตัวฮัลโหลเฮ้ยก็อยากขี่มาสิดินี่แต่ตัวงามๆมาก็ได้
ขบวนมาเพิ่นมาชุ่มนุ่มกันอยู่นี่จันอยู่แคมป์นี่แคมป์ในป่าเห็ดนี่แหละค่ะพอดียายนุ่งมานั่งพักในแคมป์ก็เลยเห็นกระบวนมาเพิ่นมาเพิ่นสิมาพักเพิ่นสิมาพักแคมป์นี่เนาะจ้ะเนาะเป็นมาพักยึดแคมป์นี่จ้ะพี่น้องสมาคมม้าจ้ะพี่น้องอันนี้ก็คือแคมป์ที่ยายนุ่งมาเก็บเห็ดล่ะค่ะพอดีสมาคมม้าเพิ่นอันหมู่บ้านมาเพิ่นก็เอาผ้ามามาพักผ่อนอยู่นี่เนาะจ้ะที่ยายนุ่งมากินข้าวปลาตรงนี้ล่ะค่ะตรงแคมป์นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะห่อนคักจ้ะก็เลยพอดีมาพอสมาคมมาเพิ่นผ้ามาอันเพิ่นผ้ามามาอันกินข้าวปลาจ้ะเพิ่นอันมาตั้งแคมป์อยู่นี่จ้ะจ้ะมามีตะโตงามๆจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเพิ่นมาตั้งแคมป์กินข้าวป่ากับม้าเนาะจ้ะนี่ไงสะอ่อนมากหลายค่ะพี่น้องหลายโตจ้ะอีกทางนี้อีกค่ะพี่น้องนี่ทั้งหมดหลายโตจ้ะนี่จ้ะอย่าเพิ่นกำลังอันผู้เจ้าของมาเพิ่นขอบคั่วมาเพิ่นกำลังตั้งแคมป์กินข้าวปลากันพุ่นจ้ะพุ่นอยู่แคมป์พุ่นจ้ะยายน้องกะสิไปเก็บเห็ดต่อละจ้ะบาดที่นี่ว่าเห็ดเพิงดอกนุ่มๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องมันจ่างามงามจ้ะพี่น้องดอกนี่ดอกนุ่มๆ งามๆเลยตรงนี้จ้ะจ้ะย่างต่อค่ะพี่น้องนุ่มๆ นุ่มๆอยู่เลยเป็นจังสี่จ้ะจ่ายยางต่อค่ะดอกนุ่มๆอยู่จ้ะพี่น้องนี่น่าจะเป็นเห็ดเพิ่งเหลืองจ้ะนุ่มๆอยู่จ้ะพี่น้องเป็นเห็ดเพิ่งเหลืองแล้วจ้ะนี่ดอกตุ๊ๆนุ่มๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะย่างต่อจ้ะพออีกแล้วเม็ดนาแลเม็ดนาแลจ้ะพี่น้องแห้งๆดอกดินแห้งนะจ้ะไปจ่ายย่างต่อค่ะพี่น้อง
ปจ้าพี่น้องกลับบ้านจ้าพ่อแล้วจ้ามือนี้จ้าขอบคุณหลายๆที่มาเจ็บเฮ็ดซอยจ้าพี่น้องไปจ้าบ๊ายบายทุกคนจ้า